นี่คือเสียงจากประชาชนเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลอยากจะอยู่สบายอยากจะหนีคำว่าจนจงช่วยบริหารประเทศเพื่อคนไทยทุกคนไม่อยากจะเจอกับพวกโงงกินตอนนี้ปัญหามากมายทั้งภาระหนี้สินผลผลิตราคาทำให้ทั้งตัวไม่มีกินรายได้ที่ได้มาก็น้อยกว่าทุนจากกระเป๋าบินสินค้าแพงค่าแรงไม่เพิ่มน้ำมันก็ขึ้นบาทเหงื่อทุกทีที่เติมได้แต่ถอนหายใจบางอย่างก็ไม่ไหวตั้งแต่เริ่มบางวันนอนกินน้ำตาค่าอยู่ค่ายาเดินหน้าค่าเทอมนี่คือเสียงจากประชาชน